สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ฝนตกเนาะดินชื้นนะพ่อจะปลูกบวบนะคะบวบเหลี่ยมแล้วก็ตรงนี้ก็จะปลูกหอมนะผักชีค่ะหอมผักชีนี่จะของคู่กันนะคะจะปลูกในแปลงเดียวกันเลยเนาะก็ปลูกหอมเสร็จก็หว่านเมล็ดผักชีลงไปเลยแล้วก็เอาใบหญ้ากลบนะคะอันนี้ก็ปลูกบวบแบบบ้านๆขุดหลุมนะที่บ้านดินดำนะเพื่อนๆปลูกอะไรอย่างก็งามเนาะนี่ค่ะวิธีปลูกง่ายๆค่ะเห็นผล100%นะจากบวบที่เรากิน3-4 เดือนกินบะเสี่ยงสักเถื่อปลูกไม่ต้องเยอะนะคะโคห้ามา5 หลุมให้เต็มใหญ่ก็เดียวปลูกโคฮะปลูกนักกินตันนะดูวิธีปลูกง่ายๆก็แค่ขุดหลุมธรรมดาค่ะไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะไม่ได้ลองก้นหลุมหรืออะไรนะคะขุดแล้วเราก็เอาเมล็ดใส่ดูพ่อปลูกวิธีปลูกนะคะง่ายๆปลูกผักสวนครัวบ้านๆค่ะหลุมกี่เม็ดนะหลุม2 เม็ดนะหลุมหนึ่งก็1 เม็ด2 เม็ดไม่ใช่3 เม็ดอันนี้อันซื้อสายพันธุ์เจไตนะคะเจไตกับสอนแดงจะออกดีเนาะแต่เราซื้อของจีนมาน่าจะไม่ได้ผลน้อยเดียวอ่ะกี่เม็ดมั้งโหคู่นี่ก็ไม่ใส่สองก่อนนิดเดียวเพื่อนๆพอปลูกหลุมละ2 เม็ดค่ะนี่ค่ะปลูกง่ายๆแซงสาม ๆเอาใส่หลุมละ2 เม็ดก่อนนะคะ ถ้าเหลือค่อยเอามาเติมนะคะใส่ลงไปแล้วก็เขี่ยดินก็เป็นอันจบนะคะในการปลูกง่ายๆปลูกอะไรยังได้กินอันนั้นปลูกบวบได้กินบวบเนี่ยค่ะแล้วก็เอาดินกบแค่นั้นนะคะเนี่ยค่ะปลูกผักสวนครัวนะคะเพื่อนๆถ้ามีพื้นที่ก็ขุดก็ปลูกเลยค่ะไม่ต้องดูแลอะไรมากมายเนาะถ้ามีฮอร์โมนก็ใส่ฮอร์โมนหน่อยหนึ่งแล้วเขาโตแล้วนะคะมีปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยนะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะเพราะว่าผักสวยอยู่ที่ดินด้วยนะคะที่นี่ดินดำดินดีนะที่บ้านจับพอดีฮะได้กี่หลุมนะได้กี่เมล็ดนะ1 2 3 4น่านะได้นะจะหื้อนักเอาถุงละ16 เมล็ดเพื่อนๆเจือไตอ๋อมัน20 ไปบานใหญ่กันเนี่ย25 บาทเงินเลยถูกกูเตยมัน290ก็หล่อมันเลยเยอะมันมีเจไตจะมีซองใหญ่กับซองน้อยนะคะซองเล็กก็15 บาทก็ได้ประมาณเฉลี่ยเม็ดละบาทค่ะแต่ถ้าซองละ90 บาทอันนั้นมีเยอะมากๆอันนี้อันสั่งลาซาด้ามาเนาะแค่ปลูกแค่นี้ค่ะเพื่อนๆกินได้ประมาณ3 เดือนกว่าๆนะคะมาดูเพราะปลูกหอมนะแปลงดินเตรียมไว้แล้ววิธีปลูกหอมนะหอมแดงนะคะง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆกระเทียมเราไม่ปลูกนะคะเพราะหอมเราใช้ทุกวันนะอันนี้เราปลูกกินใบนะคะไม่ได้กินหัวแล้วปลูกเสร็จแล้วเราก็จะโรยเมล็ดผักชีไปเลยเนี่ยปลูกเว้นระยะห่างนะคะปลูกอะไรย่างได้กินอันนั้นปลูกหอมได้กินหอมนี่พ่อก็จะทยอยปลูกเรื่อยๆนะคะปลูกผักเปื่อยๆนะคะปลูกที่มันกินได้นะคะปลูกง่ายๆนะคะมีพื้นที่ก็ปลูกได้เลยถ้าใครไม่มีพื้นที่ก็ปลูกในกระถางหรือในถุงดำก็ได้ค่ะผักจะงามอยู่ที่ดินด้วยนะ
ได้เป็นช่องฮอนมือ ป้อกันป่ายกับช่องฮอนกับป้อกันไอ้ข้างหลังพ่อเป็นข้าวโพดสาลีนะคะ และตรงหย่อมนั่นก็คือแตงไทยที่เราเก็บไปแกงวันก่อนออกให้ตั้ง1 ลูกเนี่ยก็ยังดอกเหลืองๆอยู่นะเนี่ยค่ะลักษณะปลูกหอมก็เอาจำจะเป็นหอมแดงหอมจีนนะคะ หรือกระเทียม ใช้วิธีปลูกแบบเดียวกันนะคะ แต่กระเทียมเราจะปลูกทีหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหอมนี่ก็ระยะห่างก็ประมาณ1 ศอกนะคะเพื่อนๆนะคะก็เอากดหัวจำไป อันนี้คือเถาแตงไทยนะคะ ที่เราเก็บลูกไปแกงวันก่อนแปลงนั้นเดี๋ยวอันจะปลูก เอาให้ปลูกถั่วลันเตาหรือว่าผักสลัดไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวยั้งปลูกอันนั้นไปก่อนนะคะ ที่เยอะค่ะพื้นที่เยอะ เดี๋ยวปลูกหอมเสร็จเราก็จะหว่านผักชีนะคะก็หวานมันผักกาดนะเพื่อนๆผักชีนี่ค่ะวิธีหวานผักชีนะคะหวานเห็นไหมเมล็ดผักชีทุกคนเห็นไหมเม็ดน้อยๆสีน้ำตาลเนี่ยค่ะเห็นไหมวิธีปลูกผักชีไทยนะเพื่อนๆเดี๋ยวหวานฮะก็กินตั้นเหมือนกันมันนักดำอ่ะเดี๋ยวถ้าเอานี่เขาแจมว่าก็จะเป็นได้หวานหมดเลยเนี่ยค่ะ จะเป็นฟางข้าวก็ได้นะคะ แต่ของเราใช้ใบตะไคร้นะพี่ๆเก็บตะไคร้มานะคะพี่ๆตัดตะไคร้ไปขายนะคะเขาไม่เอาใบเนาะแล้วก็เอาส่วนเป็นใบมาปูแทนนะคะแทนฟางข้าวนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าใครไม่มีหญ้าไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรเขาก็ออกปกตินะคะ อันนี้ในส่วนของเอาหญ้ามาคลุมทับนี่ก็หญ้าจะไม่ออก แล้วก็ความชื้นก็จะมีอยู่ในดินนะคะ หรือก็จะใช้เป็นพยางคมก็ได้นะคะ อันนี้เรามีวัตถุดิบแล้วเนาะใบตะไคร้แล้วก็ใบตะไคร้มาคลุมนะคะ แต่ปกติถ้าสมัยก่อนเราก็ใช้เป็นสังข้าวนะคะหรือฟางข้าวเนาะเอามาคลุมแป้งหอมเนี่ยแป้งกระเทียมอะไรอย่างนี้ค่ะ แป้งผักกาดเนาะเดี๋ยวว่าผลพลอยได้นะคะ เดี๋ยวร่องแปลงเนี่ยมันจะมีผักโขมออกนะคะผักโขมนี้ไม่ต้องปลูกนะไม่ต้องเพาะถ้าขุดแปลงดินพวกเนี้ยผักโขมก็จะออกมาโดยอัตโนมัตินะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะวิธีปลูกง่ายๆนะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วปลูกอะไรย่างได้กินนั้นๆนะเพื่อนๆปลูกหอมได้กินหอมนะปกติเราซื้อต้นหอมผักชีทุกวันนะคะอีกประมาณ30 วันเราก็ไม่ต้องซื้อแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันนะคะว่าจะงอกกี่วันนะคะ